ของเราถูกลิขิตใช้ชะตารีแวมเดียนสตอรี่ครับผมมันจะเกี่ยวกับแวมไพร์ก็เลยให้มันมีคำว่าแวมด้วยส่วนรีอ่ะมันคือการแบบเกิดใหม่เกิดใหม่ใช่ครับผมคือการกลับมาของแวมไพร์ครับผมส่วนอันเดอร์สตอรี่ก็คือเรื่องราวที่แบบเหมือนไม่มีวันตายอะไรอย่างนี้ใช่ก็เลยรวมหมดเป็นรีแวมเดียนสตอรี่ครับผมด้วยอำนาจแห่งข้าขอจองจำเจ้ารามินโซเลโซโนเอลจากนี้เจ้าจะต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวและไร้ซึ่งพลังจำชื่อของฉันไว้นะชื่อฉันคือรามินเรื่องย่อสำหรับตัวรีแวมจุดเริ่มต้นมาจากตัวของปันครับที่เปิดร้านขายของเก่ารับซ่อมแซมของเก่าใช่ไหมฮะแล้วก็มีเพื่อนครับมาติดต่อไปให้ไปช่วยซ่อมภาพวาดภาพหนึ่งครับผมปรากฏว่าปันโดนภาพนั้นดึงดูดอะไรสักอย่างทำให้ปันไปจับกระจกรูปภาพที่แตกอยู่แล้วทำให้เลือดออกแล้วพอเลือดออกปุ๊บถูกดูดเข้าไปในภาพวาดครับผมใช่เป็นเหมือนการปลุกรามินขึ้นมาจากการหลับไหลครับโอ้ยเจ็บโอ้ยคุณเป็นใครทำไมคุณถึงออกมาจากภาพวาดนั้นได้ความเร็วพ่อก็บอกเล่าไปแล้วไงว่าข้าเป็นแวมไพร์ในเรื่องนี้บุญรับบทเป็นรามินครับผมก็ชื่อเต็มจะเป็นรามินโซแลโชโนเอลนั่นเองครับผมใช่ First impression ในการเจอรามินคือเอ๊ะทำไมดูแบบติ๊งตองขนาดนี้ทั้งที่แบบImagine ของเราคือแวมไพร์ต้องแบบน่าเกรงขามทั้งแบบดูน่ากลัวดูแบบโหดเหี้ยมอะไรเงี้ยแต่พอมาเจอรามินทำไมดูติ๊งตองจังแบบนิสัยเหมือนเด็กนะฮะอ๋อเข้าตาอีกแล้วตัวละครของรามินเนี่ยแบ็กกราวด์ของเขาคือจะเป็นแบบสายเลือดบริสุทธิ์ของแวมไพร์ตอนสุดท้ายครับผมใช่ซึ่งเราจะเป็นเหมือนแบบเป็นผู้นำแวมไพร์อะไรอย่างนี้ตอนที่รามินถูกขังไว้เขาจะไม่มีพลังอะไรเลยเหมือนพลังตรงนี้เขาแบ่งไว้ให้กับบริวารของเขาแล้วพอเราตื่นมาเนี่ยเราก็ต้องมารวบรวมพลังใหม่ทั้งหมดเพื่อให้เราแบบขึ้นมาเป็นผู้นำของแวมไพร์ได้พอน้องปันเนี่ยมาช่วยให้ในท่านรามินกลับออกมาจากรูปภาพได้เราก็ยินดีเพราะว่าเราเฝ้ารอสิ่งนี้มานานมากแล้วเพราะว่าเราดูแลตระกูลโดยที่ในท่านอยู่ในภาพเนี่ยเป็นหลักร้อยปีพอในท่านกลับมาเราก็แจ้งข่าวไปให้จริงๆก็คือเป็นน้องๆของเราอีก2คนซึ่งก็คือเมคินกับคีอาได้รับรู้นะครับเพื่อที่เขาจะมาส่งพลังกลับคืนให้กับนายท่านรามินเขาจะได้กลับขึ้นเป็นผู้นำอีกครั้งหนึ่งครับถ้าเขาอยู่กับพี่น้องแวมไพร์อย่างพวกเราทั้ง3คนเนี่ยเขาก็จะมีความเป็นผู้ใหญ่เพราะว่าเขาเปรียบเสมือนพ่อแต่ถ้าเขาอยู่กับน้องปันเนี่ยผมแอบสังเกตว่าเขาจะมีมุมอ่อนโยนเยอะอยู่เหมือนกันครับเขาจะมีความเป็นผู้นำตอนที่เขาอยู่กับแบบบริวารของเขาแต่พออยู่กับคนที่เขารักเนี่ยก็ซึ่งก็คือปันนะครับผมเขาจะมีความแบบน่ารักจะมีความแบบเป็นคอมเมดี้นิดนึงต้องเข้าใจว่าตัวรามินนะเขาหลับไปแบบเป็น100 ปีเนาะพอตื่นมามันเป็นอะไรที่แบบโลกอะไรที่มันใหม่สำหรับเขามันยังงงว่าอันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไรอย่างเงี้ยมันจะมีความน่ารักในส่วนนี้ด้วยรามินนะครับเราเป็นคนที่สุขุมครับผมแล้วก็เป็นคนที่รักบริวารเป็นของตัวเองครับผมไม่ได้แบบว่าคิดว่าบริวารของตัวเองเนี่ยเป็นลูกน้องแต่คิดว่าเป็นหนึ่งในครอบครัวของเขานะครับซึ่งเขาเป็นคนที่จริงใจมากครับในเรื่องเป็นแวมไพร์ที่สามารถออกแดดได้สู้แดดสุดๆเป็นแวมไพร์ที่สามารถทานอะไรก็ได้เป็นแวมไพร์ที่ไม่ดูดเลือดมนุษย์ไม่กินเลือดมนุษย์เลยซึ่งบริวารของรามินนะครับผมก็จะมีคีอานั่นคือตัวผมเองนะครับพลังที่คีอาได้รับเนี่ยก็เป็นพลังอีกาแล้วก็มีเมทัศแล้วก็เมคินนะครับซึ่งเมทัศเนี่ยก็จะมีพลังที่แตกต่างจากผมนั่นก็คือพลังความเร็วนะครับส่วนเมคินเนี่ยก็คือพลังของการรักษาและเขาก็เป็นหมอนะครับทีนี้ทั้ง3คนเนี่ยพอรามินฟื้นขึ้นมาเขาก็รวบรวมพลังจากทั้ง3คนแล้วก็สถาปนาตนเองขึ้นเป็นหัวหน้าของเหล่าแวมไพร์ครับ จริงๆมันยากตั้งแต่ตัวเรื่องเราด้วยครับผมคือมันมีความแฟนตาซีเนาะมันคือความแวมไพร์อ่ะซึ่งชีวิตจริงมันไม่ได้มีแวมไพร์ไงเราก็ไม่รู้ว่าแวมไพร์มันต้องเป็นยังไงต้องกัดคอยังไงบุญว่าความยากมันคืออันนี้นี่แหละ
ใช่ครับผมซึ่งเราก็ต้องสวมบทความเป็นแฟนตาซีนี้ปัญหาเวลาใส่เขี้ยวจริงๆเรื่องการพูดไม่ชัดไม่ค่อยมีเท่าไหร่เพราะบุญเคยใส่รีเทนเนอร์มาก่อนมันเลยชินอันนี้น่าเป็นรอบที่2ที่ทำเขี้ยวมาคือรอบแรกเหมือนทำมาแล้วมันยาวเกินเวลามันพูดแล้วมันจะไปขบกับตรงนี้อันนี้ก็จะยากนิดนึงต้องระวังเรื่องการกินอะไรอย่างนี้ห้ามกินน้ำสีคือเวลากินเข้าไปอ่ะมันจะไปติดกับตัวเขี้ยวทำให้เขี้ยวเราสีเปลี่ยนอะไรอย่างนี้ใช่ครับผมแล้วก็มีตาเปลี่ยนสีด้วยเวลาแบบใช้พลังอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีแบบเล็บงอกออกมาเป็นเล็บยาวๆอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้ทุกคนไปรอดูว่ามันพวกเนี้ยมันจะออกมาตอนไหนดีกว่าสิ่งที่ต้องทำเพิ่มนะครับผมจริงๆน่าจะเป็นที่หนักที่คิวบูใช่เพราะคิวบูเยอะมากๆแล้วก็เล่นกับนักแสดงหลายคนด้วยใช่ครับผมเราอยากให้มันเป็นซีนที่เห็นแล้วคนจำอะไรอย่างเงี้ยคือต้องเรียนคิวบูเยอะมากซึ่งในซีนบุญจะมีซีนที่ต้องใช้รองเท้าบูทเนี้ยแอคชั่นบ่อยมากและส้นมันสูงอย่างเงี้ยใช่ครับอันนี้เป็นอุปสรรคในการแอคชั่นมากแล้วก็จะมีซีนที่ต้องวิ่งเข้าป่าบ้างวิ่งเข้าอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้บูทตลอดอันนี้คืออุปสรรคของบุญมากมีซีนหนึ่งที่บุญต้องเล่นแอคชั่นแล้วบูทมันพลิกมั้งขาทำให้ขาพลิกอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับผมว่าพี่บุญเนี่ยค่อนข้างเข้ากับคาแรคเตอร์แวมไพร์มากๆอาจจะด้วยตัวพี่บุญเขาชอบอยู่แล้วในคาแรคเตอร์แบบนี้ผมว่าเขาแสดงออกมาได้ค่อนข้างดีมากๆครับอยากให้ทุกคนไปดูแวมไพร์ในรูปแบบพี่บุญครับผมมั่นใจว่า เป็นแวมไพร์ที่ประหลาดจริงๆประหลาดมากๆแต่เจ๋งนะเจ๋งมากๆด้วยกูเหมือนคนเมา คุณนี่ก็ติงตองดีเหมือนกันนะ ขอบคุณนะครับคุณปันที่ช่วยปลดปล่อยในท่านให้เป็นอิสระ คุณกลับไปเถอะคุณรามิน ระหว่างมนุษย์กับแวมไพร์เป็นไปไม่ได้หรอก เรื่องนี้รับบทเป็นปันวินาราครับผมเป็นเจ้าของร้านขายของเก่าครับผมปันเนี่ยตั้งแต่เด็กเนี่ยพ่อแม่เสียชีวิตครับผมแล้วก็อยู่กับน้องชายแล้วก็ไปอยู่ที่บ้านเด็กกำพร้าครับพออยู่ด้วยกันมาปุ๊บก็เกิดเหตุการณ์ที่แวมไพร์บุกเข้ามาพอโตขึ้นมาหน่อยคือพอเราดูแลตัวเองได้เราก็เลยส่งน้องไปให้บ้านเลี้ยงอุปถัมภ์ครับผมปันจะเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับครอบครัวเป็นอันดับหนึ่งครับแต่จริงๆเขาจะเป็นคนที่ทำอะไรแล้วเขาจะไม่บอกคนอื่นเขาจะทำให้ทุกคนรู้แต่บางทีคนอื่นก็จะไม่เข้าใจว่าทำไมตัวเขาต้องทำอย่างนั้นครับผมแล้วก็จะเป็นคนนิ่งๆที่สงบสติอารมณ์ตัวเองได้ดีครับผมค่อนข้างที่จะมีจุดยืนของตัวเองในเรื่องบางเรื่องที่เขาต้องการครับพี่ปานเป็นคนที่แบบว่ามีความเป็นภาวะผู้นำสูงหรือพยายามนำเราในไปทางที่ดีครับแล้วก็มีความหวังดีในตัวปกป้องมากเขาจะมีความโตขึ้นไม่ได้มีความขี้เล่นอะไรเยอะแยะอะไรขนาดนั้นใช่ผมแต่ก็ยังคงความมีเสน่ห์ของเขานั่นแหละปันนะครับก็จะเป็นคนที่เงียบๆผมว่าลึกลับพอๆกับแวมไพร์เลยก็คือมีอะไรเก็บไม่ค่อยพูดอะไรเงี้ยแต่เป็นคนที่ค่อนข้างยอมเพื่อนปันอ่ะก็เป็นคนที่เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวเขาจะเป็นคนแบบไม่อยากแก้แค้นไม่ได้แบบว่าจะต้องไปแค้นฝังหุ่นใครคนเรามันให้อภัยกันได้ซึ่งจะตรงข้ามกับเจดเลยจริงๆผมว่าตัวเขาเนี่ยค่อนข้าง introvert อะไรเงี้ยเป็นคนที่แบบไม่ได้แสดงออกขนาดนั้นเราเดาทางเขาไม่ค่อยถูกเท่าไหร่แวมไพร์เขาไม่ใส่เสื้อผ้าหรอไม่หนาวหรอไม่รอดความยากของซีรีส์เรื่องนี้คือผมว่ามันเป็นความแฟนตาซีครับพอเราไปเล่นจนตัวละครนั้นเราก็ต้องเข้าใจว่าโลกนี้มันถูกเซตมาแบบนี้มันมีแวมไพร์มาก่อนการเข้าไปในภาพบ้านกันที่อะไรที่มันเหนือธรรมชาติมากๆเราก็ต้องทำให้ตัวละครเรารู้สึกว่าเราเห็นจริงๆเราเจอจริงๆอะไรเงี้ยสิ่งที่ผมไปทำเพิ่มเติมมาก่อนที่จะเล่นซีรีส์เรื่องนี้ใช่ไหมฮะน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการแอคชั่นเพราะว่าเรื่องนี้มีแอคชั่นเยอะมากผมต้องหลบนู่นหลบนี่อะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะไปหมดรวมถึงผมไปหาข้อมูลเกี่ยวกับคนขายของเก่านะฮะว่าเสื้อผ้ามันจะเป็นยังไงคาแรคเตอร์ตอนอยู่ร้านมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยฮะแล้วก็รวมไปถึงโทนเสียงเพราะโทนเสียงเรื่องนี้ของผมคือจะนิ่งกว่าเดิมวุฒิภาวะของตัวละครมันก็จะโตขึ้นจังหวะการพูดจังหวะการเน้นย้ำคำต้องการให้คนเข้าใจในสิ่งที่เราพูดก็จะช้าลงจะแน่นหนักแน่นขึ้นครับผมใช่ก็ไปฝึกในเรื่องของการแสดงเวิร์กช็อปมาด้วยครับจุดเริ่มต้นของโปรเจกต์นี้จริงๆมาจากบุญนะผมคือบุญเป็นคนที่ชอบแวมไพร์มากถ้าแฟนคลับที่ได้ตามมานานๆจะรู้ว่าแบบบุญคลั่งแวมไพร์แล้วชอบแบบบุญเคยถ่ายพวกโฟโต้บุ๊กของแวมไพร์เป็นแวมไพร์อะไรอย่างเงี้ยเราชอบ
เราก็เลยแบบอยากลองทำซีรีส์ที่เกี่ยวกับแวมไพร์ดู ก็เลยเกิดมาเป็นโปรเจกต์นี้ขึ้นมา การกลับมาร่วมงานของเราทั้งสองคน ครับ น่าจะ 3 ปีได้แล้วมั้งเหมือนกับว่าเราสองคนก็โตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นนะฮะในเรื่องของการทำงานใดๆดีใจแบบว่ามากๆที่แบบว่าอย่างน้อยแบบไอ้3 ปีที่ผ่านมาอย่างเงี้ยอย่างน้อยเราก็ได้แบบสะสมประสบการณ์ในการทำงานกันทั้งไปเรียน acting นำไปเรียนต่างๆอะไรเงี้ยก็เอามาใช้ในงานนี้อย่างเต็มที่ครับ แต่ก่อนหน้าจะมีแก้มเยอะกว่านี้ตอนนี้ลดไปเยอะละ ไม่จริงครับยังอยู่เท่าเดิม นิ่มแบบนิ่มมากโมจิอ่ะ เคมีของพี่บุญแล้วก็เปรมนะครับรามินกับน้องปันเอาจริงผมว่า2คนนี้เขาเข้ากันมาก เพราะว่าด้วยความที่เขาทำงานมาด้วยกันเป็นเวลาค่อนข้างนานเนาะแล้วก็คาแรคเตอร์ของเรื่องนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ทั้ง2คนเนี่ยชอบอยู่แล้วทำให้เขาแสดงแล้วก็ถ่ายทอดออกมาได้ดีมากๆครับ ผมว่าเคมีนี้ดีนะ เพราะว่าคนหนึ่งเนี่ยคนหนึ่งล่าเริงสดใสอะไรเงี้ยผมคิดว่ามันเป็นแบบว่าสิ่งที่แตกต่างที่มันเข้ากันได้แบบมากๆเลยครับผมมันกลมกล่อมครับฟีลคล้ายๆแบบไซบีเรียนกับโกลเด้นนะครับทุกคนเป็นอย่างนั้นเลยก็อยากให้ทุกคนลองไปดูครับมันน่ารักใช่ เหมือนแบบว่ามันเข้ากันอะ จากไอคนที่น่าเกรงขามก็ดูซอฟต์ลงดูน่ารักลงอะไรอย่างเงี้ย จากคนที่ซอฟต์ก็กลายเป็นคนที่ดูน่าจะพึ่งพาขึ้นมาได้ อะไรอย่างเงี้ยมันจะมีมุมของแต่ละคนที่เขาต้องอาศัยซึ่งกันและกันโดยการพึ่งพากันอะไรอย่าง ใช่ เงี้ย ครับดูเหมือนไม่เข้ากันแต่เข้ากันได้ ใช่ เคมีคู่นี้ค่อนข้างน่ารักครับ พูดแล้วมันค่อนข้างเขินนิดหน่อย แอบบอกหน่อยนะครับว่าตอนกินข้าวกองเนี่ยพี่บุญเขาจะแอบถ่ายพี่เปรมกินข้าวตลอดเวลาครับแล้วก็จะบอกว่าน้องเปรมครับ อันนี้พี่ลงได้ไหมครับ มันน่ารักมากเลยอย่างนี้ผมก็จะแบบว่ามันก็ดีเหมือนกันนะมันจีบอะไรกันให้ผมดู มีอะไรจะพูดไหมครับ ขอนอนสักชั่วโมงนึงดีขึ้นทุกอย่างจะจบ ปันสู้ปัน ดีแล้วที่ผม เหมือนสองเราถูกลิขิต